สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับผมกับพบกันอีกครั้งการ reaction ครับวันนี้เรามา reaction กันเรื่องคาดนะครับที่ทำ react มาเองคนเดียว2 EP 1 กับ 2วันนี้ EP 3มีพี่แอดมาอยู่ข้างๆนะครับผมก็ตกลงปกติเนี่ยพี่จะลงวันเสาร์เนาะก็อาจจะเลื่อนลงมาลงวันอาทิตย์หรือวันจันทร์เพราะว่าต้องมารวมตัวกันกับพี่แอดนะครับเพื่อจะ react เรื่องนี้นะครับโอเคก็เดี๋ยววันนี้มาดู EP 3กัน EP 1 กับ 2เป็นไงบ้างพี่แอดดูมารู้สึกคือพี่ว่ามันก็ค่อนข้างมาชัดเจนนะว่าแต่ละตัวละครมีคาแรคเตอร์แบบไหนและพี่ว่ามันก็เริ่มมีความรู้สึกสงสัยสืบสวนสอบสวนแล้วทำให้คนเรามันใกล้ชิดกันมากขึ้นเราเริ่มเห็นคาแรคเตอร์ชัดเจนเนาะแต่ละคนต้องการอะไรแล้วก็เริ่มเห็นนิสัยของแต่ละตัวละครชัดเจนมากขึ้นเนาะแล้วพี่เอางี้พี่เดาว่าเป็นใครที่แบบว่าเป็นคนที่ทำให้ก่อเรื่องเหมือนเป็นอาถรรพ์พี่คิดว่าเป็นใครอาจารย์หรือคนไหนให้มาเดาว่าอาจจะเป็นอาจารย์คนใดสักคนหนึ่งอาจจะเป็นอาจารย์ชาดกก็ได้ก็จะเป็นครูใหญ่ชาดกแหละแต่พี่แค่รู้สึกว่าจริงๆแก๊งสารวัตรนักเรียนยังเป็นคนที่เข้าข้างอาจารย์ดีกานะและเสร็จแล้วเขาก็ทำตัวเนียนๆไปก่อนเพื่อจะสืบเหมือนกันเขาก็คงสงสัยว่ามีอะไรเกิดขึ้นแต่พี่ว่าเขาก็ตกกระตากไม่ได้เขาก็ต้องสวมบทบาทไปก่อนว่าฉันเป็นสารวัตรนักเรียนฉันอยู่ข้างโรงเรียนนั่นแหละแล้วก็ยังมีเด็กคนหนึ่งที่เหมือนกับว่าไม่ทำตามเพื่อนด้วยนะที่เหมือนกับไปเอากระดาษมาเผาตอนกลางคืนเด็กคนนั้นยังไม่รู้เป็นใครใช่พี่ว่ามันเหมือนแบบมันต้องมีตัวเด็กด้วยแหละแล้วก็มีตัวผู้ใหญ่ด้วยที่มันแบบช่วยตัวละครลับที่แบบเด็กที่เขาทำตามกฎมากๆที่มันฉันจะไม่เอาจากกฎเหมือนกันอะไรเงี้ยต้องมีคนแบบนั้นเหมือนกันต้องรอดูว่าจะเป็นใครโอเคไปดู EP 3พร้อมกันนะครับก่อนอื่นขอบคุณ GMTV นะฮะแล้วก็ทางวิวนะคะที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูเลยครับผมกับคาดครับผม EP ที่3ตัวละครพฤติกรรมสถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมต้องการอะไรหรือเปล่าพี่รู้สึกว่าพี่เหมือนถั่วพูลงมาได้ผูกความมาคืนทีหลังเด็กเรียบร้อยไม่ได้ห้องเรียบร้อยมันกำลังละเมิดสิทธิ์อยู่นะเว้ยไอ้พวกคุมกฎมองหาอะไรอยู่หรอมองหาโต๊ะของอาจารย์ไส้ศึกที่ย้ายไปโรงเรียนเก่ามากูมั่นใจว่าไม่มีแผนทำเรื่องเหี้ยกับโรงเรียนของเราแน่ๆยิ่งตอนนี้มีพวกประท้วงกำลังเคลื่อนไหวอยู่ด้วยกูกลัวว่าถ้าไม่รวมตัวกันเนี่ยใครคนเราจะรับมือไม่ไหวขาใครอย่าคิดนะว่าจะปิดหูปิดตาคนอื่นได้นะไอ้พวกอำนาจนิยมชอบสอบถึงว่าอะไรจำนันจำเนียนจำนวนก็เลยโบราณมากมึงเนี่ยนะข้างนอกแข็งๆแต่ข้างในนี่แม่งมึงจะไม่หยุดใช่ปะอะไรมึงพูดอะไรกับพวกมันวะไอ้อายันพวกมึงมีดีลลับอะไรกันบอกกูมานี่มึงอยากรู้เรื่องนั้นจริงๆไม่ใช่อยากหาเวลามาอยู่กู2 ต่อ 2หรอยังไงมึงไม่หลงตัวเองวะใครเขาจะอยากอยู่ใกล้คนอย่างมึงวะทำไมอยู่ใกล้ๆกับคนอย่างกูแล้วมันยังไงก็ไม่ยังไงนะเฉยๆวะจะถอยสิวะอย่าถอยสิไม่ชอบจริงดิไอ้อายันเอ้าก็ไหนบอกว่าอยู่ใกล้กับคนอย่างกูแล้วมันไม่รู้สึกอะไรไงมึงอย่าเข้ามานะถ้ามึงเข้ามากูฟาดมึงแน่ต่อยกันได้ไหมทำหน้าอาวุธโอ๊ยอะไรดูดิหนามทิ่มหรอเป็นไงละมึงเสี้ยนตามจนได้เรื่องของกูโอเคเหมือนโบกให้มึงจะทำอะไรสุดท้ายเป็นบัตรทะยักแทนเพราะว่าหนักกว่าเดิมอีกโอ้ยเขาไฟแช็กเข้าเอายันไม่ต้องกลัวอยู่เฉยกูไม่ได้กลัวอยู่เฉยๆกูจะบอกให้มีไฟแช็กประวัติดูดบุหรี่เฮ้ยไม่มีใครสอนให้ขอบคุณเหรอยาวเชียร์ชอบไม่ใช่
โครงสร้างของแนปทาลีนประกอบด้วยเบนซิน2 วงเชื่อมต่อกัน หรือที่เราเรียกว่าอะไรคะนักเรียน เหม็นครับ เหม็นอะไรจ้าคันลอง อสุอาตดครับ ลุงเหม็นครับอาจารย์ ถูกต้องครับ ช่องอะไรของมึงเนี่ยตั้งใจเรียนไปดิ เขาตังเรื่องนี้คือกวนตีน เอ มาก อ คนละลุกกันนี้ใส่เขาตังเลย ขอบคุณกูย่าง ใช่เวลาตั้งใจเรียนไปดิ แค่กฎของโรงเรียนยังทำตามไม่ได้ โตไป พวกเธอจะกลายเป็นพวกที่ชอบละเมิดกฎหมายเป็นอาชญากร เข้าใจไหม เข้าใจครับ วันนี้ครูมีตัวแทนของนักเรียนเรา จะมากล่าวนำคำปฏิญาณเข้ามาสิ พวกเธอมีอะไรจะบอกพวกเราว่าไงหรือจะครูเชิญผู้ปกครองเธอมาพบ ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าอะไร พูดสิ พูดจนกว่ามันจะฝังในจิตใต้สำนึกพวกเธอพูด ข้าพเจ้า ขอตั้ง พูดไหมพร้อมกัน ข้าพเจ้า ขอตั้งสัตย์ปฏิญาณว่า จะไม่ละเมิดกฎของสุภโลอีก พูดมาอีกที ข้าพเจ้า ถ่ายคลิปไว้ ขอตั้งสัตย์ปฏิญาณว่า จะไม่ละเมิดกฎของสุภโลอีก ทีนี้ทุกคนพูดพร้อมกัน พูด ข้าพเจ้า ขอตั้งสัตย์ปฏิญาณว่า จะไม่ละเมิดกฎของสุภโลอีก พูดอีกครับ ข้าพเจ้า ขอตั้งสัตย์ปฏิญาณว่า จะไม่ละเมิดกฎของสุภโลอีก ข้าพเจ้า ทำให้เห็นว่าใครไม่โอเคบ้างเนาะ สัตย์ปฏิญาณว่า คนหนึ่งกำปั้น ละเมิดกฎของสุภโลอีก ข้าพเจ้า ขอตั้งสัตย์ปฏิญาณว่า จะไม่ละเมิดกฎของสุภโลอีก การที่จะป้องกันอาถรรพ์ไม่ให้เรื่องร้ายๆเกิดขึ้น พวกเราทุกคนต้องรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ต้องทำตามกฎของสุโรเท่านั้น เข้าใจไหม เข้าใจครับ เข้าใจไหม เข้าใจครับ กล่าวคำปฏิญาณอีกที ข้าพเจ้า ขอตั้งสัตย์ปฏิญาณว่า จะไม่ละเมิดกฎของสุภโลอีก อีกที ข้าพเจ้า ขอตั้งสัตย์ปฏิญาณว่า จะขอพ่อกับแม่ชิลาออก จริง ชมรมสารวัตรนักเรียนของเรา ได้สร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนเรามาอย่างยาวนาน แล้วเธอล่ะ ในฐานะประธานชมรมสารวัตรนักเรียนของปัจจุบัน คงไม่ทำให้โรงเรียนของเราเนี่ย ต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงเลย ครับอาจารย์ และเด็กใหม่คนนั้นน่ะเป็นไงบ้าง ผมคิดว่ามันตั้งใจมากวนโรงเรียนเราแน่ๆครับ เพราะตั้งแต่ที่มันเข้ามาเนี่ย พวกแก๊งโลกไม่ลืมก็ไม่ยอมหยุดประท้วงสักที ถึงแม้ว่าจะโดนอาถรรพ์ในงานไปกี่ครั้งก็ตาม พวกเขาคงยังไม่รู้ ว่าถ้ายังยื้อรั้นต่อไป จะต้องเจออาถรรพ์อะไรอีกบ้าง อาจารย์คืออาถรรพ์หรือเปล่าก่อน เออ อาจารย์เหมือนรู้ว่าจะมีอาถรรพ์แรงขึ้นแรงขึ้น ข้าพเจ้า ขอตั้งสัตย์ปฏิญาณว่าข้าพเจ้า มีความเหมือนระบบทหารเหมือนกันนะ ว่ามึงเก็บโทรศัพท์ดีกว่านะเขาไม่ให้นักเรียนใช้ ฉันมาแล้วนี่ไง
ถั่วพู เธอจะไปเข้าร่วมกับ โรงเรียนมึงกลัวนักเรียนฉลาดทั้งโลกเหรอวะ จะเข้าร่วม ยัง กับ ไง เขา เราก็อ ใช่ ยู่ ไหม ที่นี่ไม่กี่ปี กูว่าอะไรยอมทำตามกฎได้ ก็น่าจะดีกว่า ยอมทำตามเหรอ แสดงว่ามึงก็เห็นด้วยกับกูใช่ปะว่ากฎของโรงเรียนมึงแม่งห่วย กูไม่ได้พูดแบบนั้น ถ้ามึงไม่พอใจอะไรอ่ะมึงแค่พูดมันออกมาดิวะ การยืนยันความเห็นของมึงอ่ะ มันก็เป็นสิทธิของมึงนะเว้ย แม่งเป็นหน้าที่ด้วยซ้ำอ่ะ มึงจะเพย์เซฟทำไมวะ กูไม่ได้เพย์เซฟ กูแค่กำลังมองทุกอย่างอย่างเป็นกลาง เป็นกลางเหรอ ที่ห้องประชุมเมื่อเช้าอ่ะ มึงก็ไม่โอเคไม่ใช่เหรอ ที่ไอ้โหดเอาพวกนั้นมาเชื่อต่อหน้าคนอื่นอ่ะ มึงโอเคเหรอ ไอ้พวกที่รู้ทั้งรู้ แต่แม่งเลือกที่จะอยู่เฉยๆ ไม่สนใจที่อะไรอ่ะสำหรับกูมันก็ไม่ต่างกับพวกเผด็จการบ้าหน้าพวกนั้นเหมือนกันอ่ะ กู เสียงของมึงอ่ะ มีความหมายนะเว้ย แค่มึงต้องพูดมันออกมาว่ามึงคิดอะไรอยู่ อันนี้ โดนพ่นไฟใส่ เป็นแบบเป็นตัวละครเนาะว่าแบบว่า AI คนที่ทำเป็นกลางในสังคมกับ AI คนที่แบบว่าเรียกร้องในสังคม AI เป็นกลางหรือ play safe จ้ะ ที่มึงพูดเมื่อกี้หมายความว่าอะไรวะ เดี๋ยวคันลองเห็นเขามายุ่งกับถั่วพูของเรา เฮ้ย มึงเป็นอะไรวะ ทำไมทำหน้าหยิกอย่างนั้นน่ะ อย่าบอกนะว่า มึงหึงไอ้ถั่วกับไอ้อายอ่ะ มึงยัดเยียดให้กูชอบไอ้ถั่วได้เลยใช่ปะกูตีนเหรอ เอ้า ก็ถ้ามึงไม่ได้คิดเนี่ย หลอนตัว แล้วมึงจะทำหน้าอย่างนี้ทำไมวะ กูแค่กลัวไอ้อายอ่ะมันไปปั่นหัวไอ้ถั่ว มันตอนที่มันไปปั่นหัวแก๊งรถไม่ดืนต่างหาก ใช่เหรอวะ เออดิ ถามไม่อักดิ ไอ้อายไม่ขี้ปั่นจะตาย อันนี้ก็กำลังมองอยู่เหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะไปหลอกอะไรไอ้ถั่วอีก จะมองคนละคนกันอยู่นะ ถ้าพวกมึงสองตัวอยากรู้เนี่ยงั้นเราไปถามมันเลยป่ะ ไม่ เอ้า มึงอยากรู้แต่ไม่อยากถาม แล้วก็เสือกมึงคิดเองเลยแบบเนี้ยนะ เดี๋ยวกูเข้าไปถามมันเองเรามาเดินตรวจโรงเรียนไม่ใช่เหรอ ไปดิ ช้าทำไมอ่ะ ไปดิ เฮ้ย ไอ้ทัว ไอ้อาย ไอ้คันกับ อะไรของพวกมันวะ นั่นดิ ไม่รู้ว่า AI มึงรู้ใช่ป่ะว่าเรื่องที่มึงพูดกับกูวันเนี้ยมึงพูดกับทุกคนในโรงเรียนนี้ไม่ได้ รู้ดิ งั้นเดี๋ยวกูไปห้องสมุดก่อนนะ เฮ้ยเดี๋ยว วันเสาร์นี้มึงว่างปะ ทำไมวะ เหมือนอักมันเป็น นมเปรี้ยว แค่ห ดัชมิ ตั ล วหนึ่ง ประโยชน์ ของอาจารย์ ดีๆให้คุณทุกวั แล้ว น เหมือนทำไปแบบไม่มีเหตุผลนะ ก็คือทำไปเพราะความภูมิใจของโรงเรียนแบบโดนเหมือนโดนใส่หัวมาไงโดนใส่หัวมาว่าต้องแบบนี้แล้วดี ตอนแรกที่เห็นพี่คนเนี้ยซึ่งว่าน่าคุ้น คลิปการประท้วงของโรงเรียนเรา หลุดลงอินเทอร์เน็ต ทวิตไปทั่ว ผู้ปกครองไม่พอใจมาก รู้ไหมว่าเรื่องแบบเนี้ยมันทำให้ชื่อเสียงของโรงเรียนเรา เสียหายขนาดไหน เรากำลังหาทางแก้ไขเรื่องนี้อยู่ครับจะพอ รีบแก้ไขเลย อย่าปล่อยให้ผู้สนับสนุนตัดงบไปมากกว่านี้ เข้าใจไหม ครับ เราจะทำยังไงกันดีคะอาจารย์ คุณต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด เราลองฟังข้อเสนอของแก๊งโลกไม่ลืม หาทางปณิประนอมกันก่อนดีไหมคะ ให้พวกเขารู้สึกว่าเรารับฟัง รับฟังคือพวกนี้เนี่ยนะเพราะเถอะคุณก็จัดการตามแบบที่คุณเห็นสมควรแล้วกัน ส่วนผม
จะจัดการในแบบของผมยุคโซเชียลมันแย่จริงๆแค่คลิปเดียวก็ว่าไปทั่วแล้วต่อจากนี้ไปเห็นเด็กนักเรียนใช้มือถือในโรงเรียนอีกยึดมาให้หมดเข้าใจไหม การยึดมือถือก็เหมือนการปิด ครับอา ตา จารย์ เนาะการคุม แล้ว สื่ เรื่อ อ งเด็กใหม่กับแก๊งนั้นน่ะถึงไหนแล้ว ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่เบื้องหลังการประท้วงของแก๊งนั้นจริงๆครับ วันก่อนเห็นมันพูดแค่ไม่กี่คำพวกนั้นก็ยอมทำตามทันที คุมเกมไม่อยู่นะอย่าปล่อยเรื่องบานปลายไปมากกว่านี้ ครับอาจารย์ เดี๋ยวโดนคลิปที่ 2 ฉันปฏิญาณว่า วิ มึงหาอะไรอยู่อ่ะ ให้กูช่วยไหม ที่อยากเป็นถั่วพูไม่ใช่เพราะอะไรหรอก ไม่เป็นไร ชอบคัน กู ลอ หาครบละ เนี่ยชอบแบบนิ่งๆอย่างเงี้ย แล้วมึงจะนัดทำรายงานกลุ่มเราอ่ะทำไมมึงไม่นัดกู มึงมามึงก็หลับอยู่ดีอ่ะ กูทำเองได้ แล้วนี่มึงมีอะไรปะเนี่ย ตามกูมาถึงที่เนี่ย กูแค่มาดูอ่ะว่ามึงนัดใครไว้ ใครวะ มึงคิดว่ากูจะนัดใคร ไอ้อาย แล้วถ้ากูนัดกับมันมึงก็ตามมาเหรอ ก็กูเป็นห่วงมึงไง กูหมายถึงให้มึงอะระวังไอ้อายไว้ ตอนนี้พวกอาจารย์ไก่อักอะกำลังสงสัยว่ามันมาป่วนโรงเรียนเรา มึงก็เลยกลัวกูจะโดนอาถรรพ์เล่นงาน แบบพวกแก๊งนั้นนะ ก็ดิพอมันมาจบที่นี่ มันน่าจะรู้เรื่องนี้ดีไม่ใช่เหรอวะ ก็แอบดีใจลึกๆนะว่าเขาเป็นห่วงเรา เฮ้ย เลือดจริงปะวะ เชี่ยโคตรหลอนสัตว์ อาถรรพ์แน่ๆแม่งเมื่อไหร่จะเข็ดวะมึงอาถรรพ์แน่ๆเลยโอ้ยโอ้ยไม่มีทางหรอก มันจะเป็นเด็กที่มันทำตอนกลางคืน เลย อะ หนาฉันว่าเรื่องเนี้ยต้องมีคนทำวะเพื่อนแกมึงอาถรรพ์แน่ๆเลยว่ะแก สมมติว่าอักทำเองล่ะ ฉันก็จะเป็นน้องพวินอะ หรอ ที่อยากจะเป็นแบบพวกแก๊งก่อกวนอะไรอย่างเงี้ยหรอไม่อยากจะเป็นแก๊งในสถาบันนักเรียน อ๋อ หรือว่าเป็นเพราะเราผิดคำปฏิญาณวะ โอ้ยอีนงปฏิญาณอะไรล่ะคะ กูเห็นมึงไขว้นิ้วค่ะ พวกมึงจะบ้าเหรอ เลิกประสาทแดกกันสักทีได้ป่ะ โดยเฉพาะมึงอ่ะอีนง มันน่ากลัวจริงนี่ว่า นี่แสดงว่าสิ่งที่พวกมึงกำลังทำอยู่มันได้ผล มันไปสะกิดต่อมเลือดรักสุภโลของคนบางคนจนต้องมาลงมือขู่พวกมึงแบบเนี้ย ทั้งหมดที่มันทำคือมันต้องการขู่พวกเราเหรอ อาถรรพ์นะมันไม่มีมือมีตีนทำอะไรแบบนี้หรอก เป็นไงอีนงเลิกกลัวยัง อีนง มันก็แค่ต้องการทำให้พวกเรากลัวจนเลิกประท้วงไปเลยละสิ แล้วพวกมึงกลัวกันปะ ถ้าพวกหนูกลัว ก็คงหยุดไปตั้งแต่ดูกระถางต้นไม้หล่นเฉียดหัวเขาก่อนแล้ว งั้นกูว่าต้องส่งสัญญาณให้พวกแม่งรู้ละว่าคำขู่ของพวกมันคราวเนี้ยมันไม่ได้ผล อีนงอีเนียน ถึงเวลาแล้วค่ะ ยกระดับการประท้วงขึ้นค่ะ ชอบสาวตัวละครนี้มากเลย แต่เฉพาะคนกลางเล่นไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่เลยอะ ก็ไม่คิดว่าน้องพักจะเนียนขนาดนี้แล้วน้องพักนี่คือเนียนมาก ให้แล้ว นะ นะคะ ดูรายชื่อตัวเองแล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนด้วยเนาะ
จะใช้ว่าครูผู้หญิงก็ question mark อยู่นะ ใช่เขาก็ไม่ยอมเหมือนกัน ยังไง เขาก็หัวใหม่ ส่งครบหรือยัง ไม่ โอเค ทุกคนได้ผลประเมินความถนัดและสนใจศึกษาต่อครบแล้วเนาะ หวังว่าจะสอดคล้องกับคณะที่ทุกคนเลือกไว้นะคะ ตรงเป๊ะเลยครับอาจารย์ ได้ไม่ตรงที่แบบพ่อแม่อยากเรียนดีกว่า ทุกวันนี้เธอโอเคไหมวัด ก็ไม่มีอะไรนี่ครับ เธอไว้ใจอาจารย์ได้นะ ผมก็ไม่มีอะไรนะครับ คะแนนผมก็ทำได้ดีทุกวิชาไม่ใช่เหรอครับ ใช่ เธอเก่งสมกับอยู่ห้องคิง ดูเหมือนไม่มีปัญหาอะไร แต่ไม่รู้ทำไม อาจารย์รู้สึกเหมือนเธอไม่ค่อยแฮปปี้ เนี่ยอาจจะไม่ได้อยากเรียนในสิ่งที่ตัวเองอยากเรียนนะ ผมอาจจะแค่เรียนหนัก ก็เลยดูเหนื่อยๆมั้งครับ ก็จริงเนาะม.6 ก็งานเยอะหน่อยจริง ครับ อาจารย์มีอะไรอีกไหมครับ พอดีว่าผมนัดไอ้อักแล้วก็ไอ้คันไว้ครับ ๆไม่มีแล้วจ้ะ เชิญตามสบายเลย ครับ มันน่าจะไอตัวที่ประเมินผลนะมันน่าจะอาจารย์น่าจะเห็นผลในบางอย่างนี่แหละมันถึงทำให้รู้สึกว่า มีแต่ต้องจับตาดู ไม่ป มัน ก ต่อ ติ ไป ว่ามันมีแผนจะเกาะเรื่องอะไรอีกมึงถ่ายอะไรนักหนาเนี่ย ชอบมีเทศ กล้องใหม่ซะด้วย แต่แบบพ่อแม่อยากให้ อย่างรู้อะครับเฮ้ยเบาเฮ้ย นี่มึงมีแผนเตรียมจะเข้านิเทศเหรอไอ้วัด นี่ไง เปล่านี่ เอ้าที่มึงลงทุนขนาดนี้ทำไมเนี่ย กูคิดมึงจะเอาไปถ่ายหนังสั้นทำเป็นพอร์ตและยื่นสมัครเรียนฟิล์มซะอีก มึงจะบ้าเหรอ พ่อแม่กูฆ่ากูตายห่าตระกูลกูเนี่ย ทั้งหมอ ทั้งวิศวะ ปีหน้าพวกเราก็เป็นเด็กมหาลัยกันแล้วปะพวกเราจะได้หลุดพ้นจากอาถรรพ์บ้าๆพวกนี้สักทีนึง มันก็ไม่ชอบเหมือนกันเห็นไหม ใช่แต่ก็ต้องทำไง จริงๆ กูก็ไม่ชอบสิ่งที่แก๊งนั้นทำหรอกนะ แต่กูก็ไม่อยากให้พวกมันเป็นอะไรอะว่าพวกเราจะแก้อาถรรพ์นั้นทันปะ ทันดิ พวกเราต้องทำได้ แต่เขาคิดแบบว่าไม่อยากให้พวกเขาทำผลไม่ดีจะได้ไม่โดนอาถรรพ์เพราะพวกนี้เชื่อในเรื่องอาถรรพ์ ไป อ้าว action 1 2 3ถ้าต้องเสียใจที่ทำลงไป ดีกว่าเสียใจไม่ทำอะไรจะไปหาเดิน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  เฟิร์สที่จริงๆเราไม่ได้ ลูกสารวัตรนักเรียนก็คือหายไปหมดเลย ก็เห็นของกลางแล้วนะ รอนานไหมครับ ก็ไม่นะ ถ้าเกิดหิวอะไรเนี่ยสั่งได้เลยเดี๋ยวนาเลี้ยงเอง ขอบคุณครับ ทำไมนะดีกำสร้อยไว้แบบนั้นล่ะครับ
มันเป็นเทคนิคของน้านะ เทคนิคอะไรเหรอครับ ก็เวลาที่น้ารู้สึกกังวล ไม่แน่ใจว่าตัวเองเป็นใครทำอะไรอยู่กันแน่น้าก็จะกำสร้อยเส้นเหนียวเอาไว้แน่นๆอย่างเงี้ยแหละแล้วก็บอกกับตัวเองว่าไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะโอเคแล้วมันก็ได้ผลนะ ผมจะทำให้สุภโลปั่นป่วน ให้สมกับที่พวกมันเคยทำระยำเอาไว้ครับนะ นี่คิดอยู่ว่าอาจารย์สนิทจะเป็นแฟนกับกันนาเขาหรือเปล่าหรือกลับเข้ามาสู่ให้หรือเปล่า นี่เป็นดูหนังสุดส่วนเยอะไปนะอาจจะไม่ใช่ก็ได้ หาตัวคนร้าย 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 อย่ามานอนกันตรงนี้ นี่มันทางเดินนะ มีอะไรเข้าไปคุยกันในห้องลุก เฮ้ยลุกขึ้นเลยเว้ย ไม่ ถ้าโรงเรียนไม่หาตัวคนร้ายมาลงโทษ แสดงว่าโรงเรียนสนับสนุนอาชญากรรม แล้วพวกหนูก็จะออกไปประท้วงกันนอกโรงเรียนด้วย เราจะตามนักข่าวทุกสำนัก ให้มารู้กันมาเลยว่าโรงเรียนนี้ใช้ความรุนแรงกับเด็กนักเรียนที่เห็นต่าง จะอยู่ตรงนี้จะไม่ไปไหน อยู่ตรงนี้เท่านั้นพวกมานอนที่โรงยิมไหมกูจะปูให้นอนสบายเลย ไม่ นี่พวกเธอลุกเถอะอาจารย์ขอร้อง ไม่ พวกหนูจะนอนตรงนี้ พวกหนูจะอยู่ตรงนี้ ไม่ไปไหนทั้งนั้น ถ้ามันไม่รู้กูก็พาตัวมันออกไปดิวะ เหมือนถูกผู้ชายอุ้มไปลุมทำไมสักอย่างหนึ่งอะ ยายันนี่ก็ลายเนาะยืมมือคนอื่นค่ะ ผมไปประชุมที่จังหวัดเดียว ไม่ทำเองเลยนะ ทำไมถึงปล่อยเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ ฉันไม่ทราบว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นค่ะ ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณจะรู้เรื่องนี้หรือไม่รู้มาก่อน แต่ปัญหาอยู่ที่ว่า เมื่อเรื่องเกิดขึ้นแล้วเนี่ยทำไมถึงใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าจะเคลียร์ได้ ฉัน ขอโทษค่ะ เก็บคำขอโทษของคุณ ไว้ใช้กับท่านผอ.กับกรรมการโรงเรียนเถอะ พวกนั้นดื้อมากครับ อาจารย์สนิทพยายามเต็มที่แล้วนะครับ แล้วพวกเธอล่ะทำเต็มที่หรือยังปลอกแขนสารวัตรนักเรียนที่พวกเธอส่งไว้เนี่ยเตือนใจพวกเธอบ้างไหมว่าต้องจัดการยังไง ผมจะพยายามจัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดครับ ขอโอกาสให้พวกผมอีกครั้งนะครับอาจารย์ ฉันอยากรู้ได้ค่าตำแหน่งการเป็นสาวบรรณาธิกี่บาทต้องทำงานหนักขนาดนี้ไม่ต้องเรียนทำมหากินกันเองเหรอ อ้าวเขาใส่ก่อนว่าไม่มีเหรอเธอไม่มีเหรอ มี เพื่อพวกคนที่พวกฝ่ายปกครองอะตัวแทน มึงต้องเป็นต่อได้นะไอ้ประธานชมรมสารวัตรนักเรียนเนี่ย กูไหว กูทำได้ แล้วกูต้องทำให้ได้ กูรู้นะเว้ยว่าความฝันของมึงอ่ะคือการเป็นสารวัตรนักเรียน แต่ตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะเว้ยอะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนตอนรุ่นพี่นะเว้ยจริงแต่ก่อนพวกรุ่นพี่พูดอะไรอ่ะพวกเรากล้าหือที่ไหนล่ะดูทุกวันนี้ดิกูแค่ไปเตือนเรื่องบุหรี่อ่ะปล่อยกูซะแล้ว กูรู้ แต่มันก็ท้าทายนะเว้ย แล้วยิ่งตอนนี้เราเป็นสารวัตรนักเรียนอะถ้าพวกเราทำได้ยิ่งโคตรเจ๋งเลยนะ นี่พวกกูพูดขนาดนี้แล้วเนี่ยมึงยังไม่เปลี่ยนใจเหรอวะอ่ะ เปลี่ยนใจอะไรยากอยู่แล้วว่ะ แล้วมึงจะทำยังไงต่อไปวะ
มึงสะกดอะไรตามกูเหรอ เปล่า กูเดินเวรอยู่อะกูจะมาเตือนมึงพอดีเลยอะเรื่องรายงานของอาจารย์วารีที่มึงทำคู่กูอะเดี๋ยวมึงไม่ส่งแล้วเดี๋ยวกูซวยด้วยอีกอะ อ๋องั้นก็ไปทำเลยไหม ไปทำรายงานที่บ้านกูกัน เดี๋ยวกูทำส่วนของกูแล้วกูส่งไฟล์ให้ ไม่ได้ดิ ไปทำด้วยกัน ไม่แน่จริงดิ จะได้เสร็จ กูบอกกูไม่ไปไง ทำไมอ่ะ หรือว่ามึงกลัว ที่ต้องอยู่กับกู2 ต่อ กลัวเฮียอะไร มึงตัวแค่เนี้ยจะทำอะไรกูได้วะ 2นั่นดิ กลัวเฮียอะไรวะ กูเดินเองได้ มึงเดินช้า เร็วดิ เปิดประตูให้ด้วยนะจ๊ะ กลัวมึงไม่ได้กลัว เฟิร์สนี่เล่นตัวเล็กมากอะ มึงเป็นไรเนี่ย อยู่กับกูทีไรทำไมต้องนั่งตัวเก่งด้วย เก่งตรงไหน ไม่เก่งมึงเนี่ย ยกไหล่ตั้งขนาดเนี้ย ไม่เก่งตรงไหนอะ กูแค่กำลังยืดไหล่เว้ย กูไม่ได้เก่ง โอ๊ยโทษเจ็บปะเนี่ย เล่นมาเล่นกลับนะจ๊ะ อย่านะจ๊ะ เชื่อเลย ปิงเบลไง มุกเนี้ยทุกเรื่องอะ EP ที่แล้วก็ยูโด มารอบ รู้ นี้ จะทำอะไร ลึงเข็มขัดในแรปไฮเป็นพนักช่วยรัดเข็มขัดแต่ไม่ใช่เข็มขัดรถยนต์นะ เข็มขัด นักเรียนนะ ยกไหล่ทำไม กูเมื่อย นี่มึงอยู่คนเดียวเหรอ ใส่คืนนี้ต้องนอนข้างแล้วล่ะ อยู่แล้วแหละ อยากรู้อยากเห็นจังนะมึงอะ หอปิดแล้วเนี่ยมันต้องบอร์ดมีชื่อเขาอยู่ด้วยนะนึกออกยัง เดี๋ยวกูไปอาบน้ำก่อนนะ เหนียวตัว เดี๋ยวนี่ คนละห้องล่ะ ทำไมอะหรือมึงอยากอาบกับกู มึงรีบไปอาบน้ำเลยไป เสียเวลากู เป็นคนที่หลงตัวเองมาก เหมือนเล่นได้แกล้งใหญ่รู้ว่าเขารู้สึกว่าเขามีรีแอคตอบคือ มึงจะทำอะไรเนี่ย จะอาบน้ำก็ต้องถอดเสื้อผ้าดิ อันนี้เข็มขัดนั่นแหละ มึงมาถอดอะไรตรงนี้เนี่ยไปถอดในห้องน้ำดิวะ เอ้า ก็นี่บ้านกูอะกูถอดหน่อยก็ได้ปะ เวลาจะมองเลยลูกมองไปเลยลูก แค่นี้ยังกล้าโชว์อีกเหรอ อยากโชว์ก็อยากดู กูก็ล่างเข้าห้องน้ำด้วยหรอ มึงรีบไปอาบไปไอ้จิ๋ว จิ๋วอะ
เลยอยากรู้อะไรหาเลย สมุดเล่มนั้นที่ชอบเขียนก็ได้นะเร็ว อุ๊ย ทำอะไรของกูอ่ะอย่ายุ่งดิ ยังไง ทำไมง่วงเหรอ เวลามึงหมดฤทธิ์เนี่ย น่ารักดีเหมือนกันนะ พูดเลย ไม่หลับเว้ย ฉันเคยกลัวความรัก ฉันเคยกลัวความผิดหวังฉันเคยกลัวความเหงา ฉันเคยกลัวความพ่ายแพ้แต่ในวันนี้ เคลิ้ม มึงจะทำอะไรกูอ่ะ ถ้ากูจะทำอะนะ กูไม่ทำตอนมึงหลับหรอก ไม่สนุก จะกลับแล้ว กูง่วงนอน เดี๋ยวที่เหลือกูไปทำต่อเอง จะกลับไปไหนอ่ะมันดึกแล้วนอนนี่ดิ ไม่ กูให้คันมารับละ เกือบแล้ว แล้วมึงเห็นอะไรน่าสงสัยจากมันบ้างปะ แค่นี้ขับรถทำไม ยังอ่ะ มันตามติดกูตลอด กูยังไม่ทันได้สืบอะไรเลย โคตรเซ็ง อย่างนี้มึงไปใกล้ชิดกับมันแบบเนี้ยคนอื่นรู้มันจะไม่ดีนะเว้ย กูรู้ กูก็ไม่ได้อยากอยู่ใกล้มันนักหรอก แค่เห็นหน้ามันกูก็หมั่นไส้แล้วเดี๋ยวจะเตะแม่งให้ความ กูก็หมั่นไส้มันยิ่งช่วงหลังๆมันมายุ่งกับไอ้ทัวร์นะบอกตรงกูไม่ไว้ใจมันเลยว่ะ ถ้ามึงได้เตะมันนะกูฝากเตะด้วยดิ1 ทีอะเอาไว้แม่งหนักๆเลย เออ ได้ดิ อีกคนนึงทำเป็นเกลีย มึ ด งคอยดูนะ เกลื่อยคนนึง กูต้องหาหลักฐานเปิดโปงมันให้ได้ ว่ามันมีแผนจะมาทำลายโรงเรียนของเรา แต่ถ้ากูได้หลักฐานมาเมื่อไหร่นะ มันโดนเด้งออกแน่ แล้วมึงจะหาหลักฐานจากไหนวะ แต่พี่ว่าหลังจากเนี้ยจะต้องระวังตัวมากขึ้นแล้วอะ อาจจะไม่เอามาแล้วก็ได้ โอ้
ทุ่มเอาผมก็ได้ครับอาจารย์ มึงไม่หลงตัวเองวะ ใครเขาจะอยากอยู่ใกล้คนอย่างมึงวะ ทำไมอ่ะ อยู่ใกล้ๆกับคนอย่างกูแล้วมันยังไงอ่ะ จบแบบนี้อีกแล้วนะเราที่เราก็จบแบบนี้ คือยังไงอ่ะกำลังเข้าได้เข้าเข็มแล้วก็จบเลยตัดจบ กูไม่รู้นะเว้ยว่ามึงคิดจะทำอะไรอ่ะ แต่ถ้ากูเป็นมึงกูจะหยุดวะ ตอนนี้เราตามมันแค่ในโรงเรียนแล้วก็เลยยังไม่เจออะไร แล้วถ้าเราตามมันนอกโรงเรียนด้วยอ่ะ สำหรับเด็กที่มีความมั่นใจสูงอย่างนายอายันพวกเราเป็นอาจารย์คงต้องจัดกระบวนการขัดเกลาไว้เขาสักหน่อย ปกติมึงเป็นคนไม่ยอมคนทำไมมึงถึงยอมให้คนอื่นทำกับมึงขนาดนี้วะ มึงจะไม่ใจร้ายกับกูอีกคนใช่ไหมวะ ใคร ถ้าจะมาหลังๆมึงก็ค่อยคุยกับกูวะ ก็มึงหลัดไม่ใช่หรอ เวลาอยู่ใกล้ๆกู เพื่อนผู้ชายอาบน้ำด้วยกันมันแปลก อุ้ย เด้งเหรอ เด้งเหรอ สปริงยิ่งผลักยิ่งเข้าหาอย่างนั้นเหรอ โอเคครับมา EP นี้จริงๆก็คือไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรมากมายเนาะแต่ว่าจริงๆความคืบหน้าของมันคือความที่ตัวละครอย่างอักมันเริ่มอยากจะเข้าไปเรียนรู้หรือเข้าไปสนใจสิ่งที่อายันทำมากขึ้นเข้าไปหาว่าจริงๆแล้วอายันทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่มันจะมีบริบทที่เป็นรายละเอียดเลยย่อยให้เราคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนี่สมมติอย่างคุยเรื่องแรกเหมือนกับว่าให้ว่าเหมือนที่พี่แอดพูดคือทุกตัวละครที่เราเห็นในเรื่องตอนเนี้ยมันมีคนละมุมมองกันมันยืนอยู่บนมุมมองคนละมุมกันต่างกันแต่ทุกวิธีการรับมือต่างกันด้วยใช่แล้วก็แต่ทุกคนน่ะมันมีความประสงค์ดีเหมือนกันนะอาจจะแต่ตัวละครส่วนใหญ่เด็กๆตัวประสงค์ดีหมดแต่มันจะมียืนอยู่คนละมุมกันแล้วก็ส่วนใหญ่ตัวละครอย่างอักอย่างเงี้ยเอาเปรียบเทียบเป็นตัวละครไปแล้วกันนะอย่างอักหรือว่าจะเป็นคันลองเนี่ย2คนนี้ก็จะเป็นคนที่รู้สึกว่าฉันก็ไม่อยากให้เพื่อนฉันโดนทำร้ายนะแต่ฉันก็ต้องอยู่ในกฎคือเป็นจริงๆเขารู้ผิดรู้ถูกหมดเลยนะใช่รู้ด้วยว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ตอนนี้ก็อยากจะออกจากโรงเรียนนี้ไปนะเพื่ออยากจะออกจากกฎอาถรรพ์บ้าๆนี้ซะอะไรเงี้ยหรือว่ากฎพวกนี้ก็คุมไม่อยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้เด็กมันเปลี่ยนไปทุกคนมันโตขึ้นสังคมมันไวขึ้นกฎแบบเดิมมันใช้ไม่ได้แล้วเขารู้ตัวนะแต่เขาเหมือนกับด้วยความที่อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเชื่อในการที่ว่าไม่อยากให้มีอาถรรพ์นี้มีอยู่จริงไม่อยากให้มันเกิดอะไรที่มันเดือดร้อนรุนแรงอะไรเงี้ยก็เป็น1คนที่รู้สึกว่ากลุ่มคนที่ไม่ชอบความรุนแรงไม่ชอบให้มันรู้สึกว่ามีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับคนที่เป็นเพื่อนนักเรียนด้วยกันเองพี่ว่าเขามองที่ consequence การทำแบบนี้แล้วมันอาจจะเกิดอาถรรพ์แต่เขาไม่รู้หรอกเหตุผลมันคืออะไรแต่เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดแต่ก็ทำไปก่อนใช่แล้วด้วยความที่เป็นหน้าที่ของเขานะมันเหมือนกับว่าเขาเป็นเหมือนคนถูกสวมหัวเขาเหมือนกับถูกที่เหมือนที่พี่แอนบอกเหมือนถูกหลอกใช้เหมือนกับอาจารย์ก็คือมีพวกเขาเป็นเหมือนตัวตายตัวแทนนะเหมือนเขาถูกมอบหน้าที่เข้ามาแบบไม่ได้ตั้งใจนะหรือไม่ได้แบบแต่มันก็เหมือนกับว่าเขาไม่ได้ความภูมิคือความรู้สึกคือเขาไม่ได้มีความภูมิใจในสิ่งที่เขาเป็นขนาดนั้นนะไม่เหมือนภูวินอยากจะเป็นภูวินอยากเป็นอยากจะเป็นจริงๆเพราะว่าเขาเห็นอำนาจในการที่เป็นสารวัตรนักเรียนสามารถยึดคนนู้นคนนี้กลางทำนู่นทำนี่ได้แต่สำหรับคนนี้เขาเหมือนแบบกูก็ไม่ได้อยากเป็นแต่กูต้องเป็นเพราะเป็นหน้าที่ที่เขาถูกมอบหมายมาด้วยการเป็นคนเก่งเรียนเก่งเป็นกลุ่มห้องคิงอะไรถูกมอบหมายสิ่งนี้มาแต่จริงๆลึกๆก็ไม่ได้อยากเป็นขนาดนั้นแต่มันเหมือนกับถูกสวมหัวโขนแล้วแล้วฉันก็ต้องทำไปแบบนั้นเพื่อให้มันจบไปอะไรแบบเนี้ยเขารู้สึกคือก็เหมือนกับคิดในใจถ้าเราเป็นแบบนั้นรู้สึกว่าโหอย่าให้มันมีเรื่องในยุคกูเลยกูรำคาญกูเหนื่อยฉันก็พยายามนึกเมื่อกี้ตอนนั้นดูก็แบบตอนฉันอยู่สมัยมัธยมอะไรเงี้ยสวัสดิ์นักเรียนทำอะไรวะแต่ฉันก็นึกได้อย่างเดียวว่ามันเป็นเหมือนเด็กนักเรียนทุนแหละเขาก็จะมีกลุ่มหนึ่งแหละเขาก็ต้องมาทำหน้าที่เหมือนแบบยืนอยู่ตรงโรงอาหารตรวจไม่ให้ถือขนมกับอาหารอะไรอย่างนั้นคล้ายๆกันเข้าใจแต่ฉันพยายามคิดว่าแล้วทำไมวะคือก็เข้าใจว่าการที่เราอยู่กันมาโรงเรียนใหญ่ๆมันมีนักเรียนหลายร้อยคนหลายพันคนใช่ไหมการมีกฎระเบียบเพื่อให้มันอยู่ได้ด้วยความสงบดูแลง่ายและพี่ว่าการสมมติอย่างยกตัวอย่างง่ายๆกันให้เอาขนมอาหารออกนอกโรงอาหารเพราะว่ามันเป็นขยะมันก็ต้องไปจัดเก็บอีกไม่เป็นที่เป็นทางก็วุ่นวายจานช้อนซ่อมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยพยายามให้ทุกคนกินของกินได้แต่ต้องกินในโรงอาหารก็อาจจะมีคนนึงคอยตรวจสอบอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสมรรถนะขึ้นเหมือนพอโตมาจะเข้าใจอะไรอย่างงี้มากขึ้นเนาะแต่ตอนนั้นเราไม่เข้าใจหรอกทำไมก็ของกินฉันจะกินเงินฉันจะทิ้งอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงต้องบังคับนู่นบังคับนี่แต่คือเรายังไม่เห็นภาพไงเราว่าตอนนั้นในมุมมองผู้ใหญ่คงแบบนี้แหละแต่แค่มุมมองผู้ใหญ่ในสมัยเราอันนี้มันอาจจะสมัยนี้ด้วยซ้ำมั้งคือเขามีมุมมองว่าแบบนี้มันไม่ถูกแต่มันไม่ถูกจะจัดการยังไงเขาเลยใช้วิธีเผด็จการบางครั้งเขา
เด็กๆเองอ่ะเขาต้องการเหตุผลป่ะเหตุผลว่าทำไมมากกว่าให้ต้องทำอะไรแต่บางทีอ่ะต้องเข้าใจนะว่ามันมีคนทั้งคนคือคำว่าในมุมของผู้ใหญ่บางทีนะแทนไม่ได้มองว่าผู้ใหญ่ผิดหมดนะแทนมองว่าในมุมของแง่การจัดการอ่ะบางทีถ้าคุยเหตุผลกับทุกคนอ่ะหรือคุยเหตุผลกับทั้งหมดอ่ะมันจะมีทั้งคนที่ยอมรับฟังและคนที่ไม่ยอมรับฟังเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่เขาจะใช้ในมุมของการจัดการเขาก็เลยเหมือนกับว่าเบ็ดเสร็จไงฉันก็เบ็ดเสร็จไปเลยแล้วกันมันเลยเหมือนกับเป็นเผด็จการในที่รู้สึกว่างั้นทุกคนทำตามแบบนี้แหละห้ามมาเถียงมันเลยเป็นแบบนั้นแต่พอตอนนี้เด็กๆมันแบ่งหน้าที่นั้นไว้เองมันรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมต้องทำวะคือฉันก็รู้สึกว่ามันก็เป็นคำถามในตรงนั้นอะไรเงี้ยตรงนี้เขาเข้าใจได้รู้สึกว่าผู้ใหญ่คิดมามันก็ไม่ได้ผิดหรอกแต่แค่ถ้าผู้ใหญ่มันแข็งเกินไปหรือมันตรงเกินไปโดยที่มันไม่เปิดโอกาสให้เด็กได้พูดเลยมันก็จะหนักเกินไปเหมือนกันให้รู้สึกเมื่อกี้พี่อาจารย์หาเหตุผลว่าอาจารย์ชาดกเนี่ยทำเพื่ออะไรทำไมหูดูแบบมันต้องเคร่งครัดกับกฎห้ามใครผิดกฎต้องแบบอ้างอาถรรพ์นู่นอาถรรพ์นี้ดูแบบหูให้ความสำคัญกับอาถรรพ์มากรู้สึกคือทำไมเขาต้องยึดกับกฎอะไรขนาดนั้นมันคือความภูมิใจอะไรในคนของเขาหรอหรือเขาเปรียบเทียบว่าตัวละครตัวนี้คืออะไรว่าแค่รักษากฎได้คือความภูมิใจหรือกฎมันนำไปสู่ว่าผู้ใหญ่เขาก็บอกผู้ใหญ่ในสังคมที่เขาส่งเด็กมาเรียนที่เนี่ยคือต้องให้เด็กเป็นระเบียบให้เด็กมีกฎถ้าเด็กไม่มีกฎมีภาพที่มันไม่ดีออกไปเงินโรงเรียนก็จะไม่ได้โรงเรียนก็จะไม่มีทุนนู่นนี่นั่นงบต่างๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคือแทบไม่อยากจะรู้เหตุผลของอาจารย์ชาดกนะว่าเขาทำสิ่งนี้เพื่อความสะใจของตัวเองเพื่อความอะไรบางอย่างของตัวเองหรือเพื่ออะไรอย่างเงี้ยไม่หรอกพี่ว่าเขาอาจจะเคยผ่านยุคที่มันเป็นในนี้มาก่อนตอนที่เขายังเป็นนักเรียนแล้วเขาเติบโตมาเป็นสถาบันนักเรียนแล้วตอนนี้เขาได้มาเป็นครูฝ่ายปกครองใช่ปะพี่ว่าเขาได้เห็น process ของมันแล้วตอนที่เขายืนอยู่บนอะไรสักอย่างเป็น Hall of Fame อะไรไม่รู้ว่าเป็นโล่เป็นในนู่นนี่แล้วเขาอาจจะรู้สึกว่าไอ้ทำแบบนี้มันเคย success มันเคยโอเคมันเคยทุกอย่างมันไปด้วยดีแล้วเขาก็พยายามจะ repeat ทำในสิ่งเดิมแล้วคิดว่ามันจะใช้ได้แล้วมันจะไปได้ดีเหมือนครั้งก่อนคิดเหมือนกันเพราะว่าผู้ชายต้องยอมรับนะพอเราทำงานไปเรื่อยๆเราก็ติดการใช้แพทเทิร์นเดิมคือรู้สึกว่าสมมติถ้าเราทำงานสิ่งเดิมมา10 ปีรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เห็นต้องเปลี่ยนแพทเทิร์นเลยในเมื่อแบบเดิมมัน success ก็ใช้แบบเดิมเป็น success ต่อไปทำไมเราต้องมานั่ง adapt ใหม่หรือเปลี่ยนแปลงใหม่อะไรเงี้ยเขารู้สึกว่ามันคล้ายๆกันที่ผู้ใหญ่บางคนรู้สึกว่าเอ้ยก็กฎเดิมมันใช้ได้ดีมา 50-60 ปีแล้วทำไมมันต้องเปลี่ยนเห็นว่าอันนี้มันสะท้อนภาพใหญ่ไว้นะภาพใหญ่ในสังคมเหมือนกันที่รู้สึกว่าก็แบบเดิมมันดีแบบนี้อยู่แล้วทำไมฉันต้องเปลี่ยนแต่การเปลี่ยนแปลงมันก็เหนื่อยนะแล้วมันก็ต้องใช้ความพยายามอยู่เพราะว่าความคุ้นเคยหรือว่าจริงๆมันคือเซฟโซนเราเคยทำแบบนี้แล้วผลที่ได้มันก็ไม่ได้แย่นี่มันก็โอเคนี่เราก็แฮปปี้กับมันแต่ถ้าเกิดเราจะลองทำอะไรที่มันใหม่ขึ้นเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนวิธีการปฏิบัติต่างๆมันจะทำให้คนที่อยู่ในองค์กรมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะใช่ก็มองถึงแล้วสมมติว่าวันนี้องค์กรเอาแค่นี้ได้เรานึกถึงองค์กรเราอยู่วันเนี้ยจ่ายเงินเดือนผ่านแบงค์เนี้ยวันนี้อยู่ดีๆจะเปลี่ยนแบงค์เพื่อจะจ่ายเงินเดือนวุ่นวายทางแบงค์นะมันก็เหนื่อยเขาก็คนทำงานก็ไม่อยากทำเข้าใจป่ะมันก็รู้สึกว่าทำไมต้องเปลี่ยนเสียเวลาชีวิตฉันไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วว่าอันนี้มาสะท้อนภาพของอันหนึ่งได้ไหมในมุมกลับกันคือมันสะท้อนของเรื่องตัวระหว่างถั่วพูกับตัวอาญานที่เขาเถียงกันแฮมรู้สึกว่าเรื่องนี้พยายามจะให้เห็นว่าแฮมว่าเขาเด็กรุ่นใหม่ถ้าดูก็จะเข้าข้างอาญานสุดฤทธิ์เพราะว่าสิ่งที่อาญานพูดมันคือความคิดแบบไปตรงมาเลยว่าทำไมถึงไม่เรียกร้องสิทธิทำไมถึงไม่ทำอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะเธอก็ไม่ชอบนี่ทำไมเธอยอมทำอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวละครอย่างตัวถั่วพูเนี่ยว่ามันเป็นตัวแทนของคนในสังคมเกือบครึ่งนึงที่อยู่ที่จะเอาตัวรอดมากกว่าที่จะสู้เพื่อความถูกต้องหรือคำว่ากลางของเขามันมีเหตุผลของเขาที่มากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยที่เขาแค่จะใช้คำที่มันเหมือนว่าเป็นบริบทในบทสังคมจริงๆมาให้อยู่ในปากของนักแสดงคือเขาพูดว่าตัวเขาเป็นนิวโชเป็นกลางแต่ทางอาญานบอกว่าไม่ใช่นี่มันคือ play safe นี่ก็แค่เอาตัวรอดเอาแค่เธออยู่ได้นี่แต่มันไม่ใช่สิ่งที่เธอเป็นกลางนะกลางก็ไม่เหมือนกับการก็ไม่ต่างกันเข้าข้างเผด็จการเพราะว่าเธอไม่ได้ออกความเห็นอะไรเหมือนยอมรับไปมันยอมรับสิ่งนั้นให้มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเชื่อว่าความคิดมันไม่มีใครผิดใครถูกนะแต่ว่าในมุมของคนที่เป็นกลางทำไมเขาถึงเป็นกลางพี่คิดว่ายังไงพี่ว่าเป็นกลางมันไม่เหนื่อยแล้วมันเหมือนกับมันอยู่ตรงกลางถ้าฝั่งใดฝั่งนึงมีอำนาจมากกว่าหรือเราเริ่มกำลังจะเสียประโยชน์เราก็อาจจะเข้าข้างฝั่งนั้นทำอย่างนั้นไปก่อนคือเหมือนแบบเราพร้อมที่จะปรับตัวให้เราอยู่ได้แค่นั้นเองเราพี่ว่ามองว่าตัวเขาจะอยู่ที่ไหนได้
เขาก็ปรับตัวให้เข้าแบบนั้นได้เขาก็ไปได้แล้วอะแฮมว่าส่วนหนึ่งอะแฮมมองว่าคนที่เล่นเป็นกลางแฮมว่าส่วนหนึ่งของคนในสังคมหรือเราเองก็ได้ซ้ำที่รู้สึกบางครั้งเราก็เป็นกลางเนาะอาจจะไม่ได้เป็นกลางเรื่องนี้แต่เราเป็นกลางบางเรื่องนะเพราะรู้สึกว่าเราเหมือนที่แบร์บอกไม่ได้แค่ play safe แต่รู้สึกว่าบางครั้งการเปลี่ยนแปลงบางครั้งตัวเรามันยากบางครั้งแค่เปลี่ยนแปลงเรื่องของตัวเราเองส่วนตัวเองก็เหนื่อยแล้วบางทีเราไม่ได้เอาเรื่องเราไปเอาเวลาไปสนใจเรื่องของภาพใหญ่ในสังคมเรารู้ว่าสิ่งนี้มันดีเปลี่ยนแล้วสิ่งนี้มันจะดีขึ้นโรงเรียนมันจะดีขึ้นสังคมมันจะดีขึ้นแต่วันนี้ตัวเองยังไม่โอเคเลยเอาตัวเองให้รอดก่อนไหมบางทีคนเมื่อกลับมาเห็นแก่ตัวในตัวเองไงเราเข้าใจนะบางคนเขาจะมีใจเหมือนกับว่านี่คือการเรียกร้องเพื่อสิ่งที่มันดีกว่าในอนาคตเรียกสิ่งนี้ไปแล้วอีก10 ปีข้างหน้า20 ปีข้างหน้ามันจะดีแต่ปัญหาคือวันเนี้ยคนเวลาคนมันไม่เดือดร้อนหรือคนไม่อยู่ริมขอบหน้าผาคนมันจะไม่เห็นภาพหรอกว่าฉันต้องสนใจหรือฉันต้องเปลี่ยนแปลงอะไรวันนี้ฉันว่ามันไม่ต่างกับเรื่องอะไรไหมเรื่องโลกร้อนทุกวันนี้เห็นไหมฝนตกหนักขึ้นพายุแรงขึ้นภัยแล้งมากขึ้นเห็นว่าเป็นเรื่องเดียวกันเลยที่ทำไมคนต้องเก็บพลาสติกไว้ทำไมคนต้องเก็บขยะไว้ทำไมคนต้องแต่พี่ว่ามันไม่เฉียบพลันนะใช่จริงๆสมมติยกตัวอย่างก่อนโควิดเรื่องแบบไม่ใช้ถุงพลาสติกไม่ใช้หลอดโอ้โหโปรโมทกันอย่างรุนแรงแล้วคนก็เหมือนจะเริ่มมีการ movement ที่ดีขึ้นแต่พอโควิดปุ๊บทุกคนต้องใส่อาหารใส่กล่องต้อง Grab ต้องส่งของเข้าอยู่ทุกคนยอมจะใช้ขยะมากขึ้นกลายว่าขยะพลาสติกเพิ่มขึ้นแบบเป็น double แล้วเมื่อ perception มันเปลี่ยนนะจากตอนแรกเราเคยคิดว่าเราคอนเซิร์นเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่สุดท้ายเราใช้หนักกว่าเดิมนะเดี๋ยวนี้มาก็ไม่เห็นเป็นไรเลยก็เพราะว่าไม่อยากใช้ของซ้ำกันแล้วไม่อยากใช้คือมันเป็นอะไรอย่างนี้มากขึ้นเนี่ยสุดท้ายเราก็ลืมเรื่องนั้นไปแล้วเพราะว่าเรื่องนั้นยังไม่ถึงตัวไงพี่ว่า priority ตอนนั้นคืออะไรใช่เราเจอปัญหาอะไรผลประโยชน์ที่เราได้จากการกระทำนั้นคืออะไรแล้วพี่เห็นไหมอย่างโควิดมาเทคโนโลยีเราพัฒนาเร็วมากทุกอย่างเราเร็วมากทุกคนตอนนี้ใช้โมบายแบงกิ้งเป็นแล้วเพราะอะไรเพราะสุดท้ายเวลาเราเกิดวิกฤตเราจะแก้ทุกอย่างได้เร็วมากแล้วเราจะพร้อมใจกันแก้รวมสรรพกำลังทุกอย่างมาแก้อย่าง work from home ฉันก็ไม่เคยคิดนะว่ายุคหนึ่งฉันจะต้องเจอและฉันจะต้องทำมันได้นะวันนี้สุดท้ายบางบริษัทก็ไฮบริดบางคนก็work from home 100%เหมือนเดิมใช่ท่านรู้สึกว่าเนี่ยมันคือวิกฤตไงเพราะว่ามันคล้ายๆกันท่านถือว่าบางทีเรารู้นะรู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งนี้มันไม่โอเคเรารู้ว่าระบบนี้มันไม่โอเคหมดนี้แต่พอความรู้สึกคือคนมันไม่รู้สึกว่ามันเป็นวิกฤตมันไม่ใหญ่พอมันไม่ใหญ่พอรู้สึกว่าฉันเดือดร้อนกับสิ่งเนี่ยคนทุกคนรู้สึกว่าเรื่องของฉันเองเดือดร้อนกว่าเรื่องของสังคมวันนั้นมันจะไม่เกิดการแก้ขึ้นเอาแค่เรื่องของเนี่ยกฎหมาย LGBTให้แต่งงานสมรสเท่าเทียมเรื่องนี้เรื่องง่ายๆมากเลยทำไมมันถึงไม่ผ่านเพราะอะไรไหมเพราะคนเรียกร้องมันไม่ทุกคนไงคนที่เรียกร้องมันคือคนที่สนับสนุน LGBT คนที่เป็น LGBT ด้วยกันเรียกร้องแต่ผู้ชายผู้หญิงในสังคมแปลว่า50-60%ยังไม่เดือดร้อนเลยแกแต่งงานแล้วแกเดือดร้อนอะไรฉันมันถึงไม่มีใครมาเรียกร้องแทนเราไงคือเหมือนเราเป็นคน minority คนกลุ่มน้อยพยายามจะเรียกร้องสิทธิ์บางอย่างแต่คนส่วนใหญ่เขาไม่ได้เห็นดีเห็นงามหรือเห็นผลประโยชน์อะไรกับตัวเขาด้วยก็สวยเห็นใช่เนี่ยมันถึงไม่สำเร็จสักทีเพราะว่าคนมันไม่รู้สึกว่านี่คือวิกฤตแถมว่ามันจะต่างกับบริบทของต่างชาติที่เขาประชาธิปไตยเขาเข้มข้นและเขาวิกฤตเพราะว่าเขาอยู่ในสังคมที่เคยเรียกร้องมาก่อนทุกคนเขาเข้าใจสิทธิพื้นฐานและทุกคนเขารู้สึกว่าฉันต้องการความเป็นกลางหรือเวลแฟร์ที่มันเท่ากันในสังคมเหมือนถ้าฉันได้ทุกคนในสังคมควรจะได้เหมือนกันเขามีจิตสำนึกแบบนั้นแต่ถามว่าคนไทยมันไม่ถูกเรียนรู้แบบนั้นถามว่าเป็นสิ่งที่ดีไหมที่ควรจะเริ่มปลูกจิตสำนึกแบบนี้ดีแต่มาทำให้แต่ตอนนี้ยังช้าอยู่ไงเพราะว่าคนรุ่นใหม่เข้าใจแต่คนรุ่นเราหรือรุ่นก่อนหน้าเนี่ยเขารู้สึกว่าทำไมเพื่ออะไรเพราะอะไรและว่าอีกส่วนหนึ่งคือทำไมฉันต้องเป็นกลางเพราะอะไรไหมเขาตีกันไปฉันก็เห็นมีแต่เจ็บตัวไม่เห็นได้อะไรขึ้นมาบางทีตีมันไม่เห็นแก้อะไรเลยแล้วฉันจะแก้ทำไมฉันก็อยู่เฉยๆดีกว่าแล้วฉันก็เลือกดีกว่าว่าฉันจะเลือกใครชอบใครสุดท้ายมันเลยเป็นแบบนี้แหละฮันรู้เข้าใจถั่วพูมากๆว่าถั่วพูรู้สึกว่าวันนี้ฉันต้องการแค่ปรับตัวอยู่ในโรงเรียนนี้ให้ตัวเองรอดแล้วก็จะได้จบไปเดี๋ยวฉันก็จบม.6 แล้วเดี๋ยวฉันก็ไปเรียนมหาลัยเดี๋ยวฉันก็เอาตัวเองออกจากสังคมนี้มันคิดไม่ต่างกันเลยไหมไม่ต่างกับที่เด็กบอกว่าจะย้ายประเทศดีกว่าจริงก็ฉันแค่ทำให้มันจบเดี๋ยวฉันสักเซสเดี๋ยวฉันก็จะย้ายไปอยู่ประเทศอื่นฉันไม่อยู่ประเทศนี้ก็ได้ใช่มันไม่ต่างกันเลยเพราะถือว่าแค่เอาตัวเองออกสังคมซึ่งประโยชน์เนี่ยมันอยู่ในตัวอักด้วยนะเขาบอกว่าเดี๋ยวสักพักนึงก็จบแล้วเมื่อไหร่จะเรียนจบสักทีจะได้เดี๋ยวก็เป็นเรียนมหาลัยแล้วจะได้ไม่ต้องอยู่ตรงนี้แล้วเขารู้สึกตรงนี้มันคือสิ่งที่แบบนี่แหละที่อยากจะบอกว่าบางครั้งมันอยากจะแก้แต่ดูเหมือนมันจะง่ายแต่มันไม่ได้ง่ายเลยนะมันต้องใช้พลังแบบมหาศาลมากๆมันต้องใช้หลายๆบริบทในสังคมมากองค์คาพยพเยอะมากคืออย่างบริษัทพี่เองมันมี culture ที่มันทำกันมานานมากซึ่งทุกคนในบริษัทรู้ว่ามันไม่ดีนะแต่มันไม่รู้จะเปลี่ยนยังไงพอวันนึงเราก็ไปจ้างคอนซัลท์มาจัดการระบบใหม่เรามา priority สุดท้ายเราได้ direction ใหม่ของบริษัทซึ่งมันจะทำ
ให้เกิดขึ้นน่ะเขาบอกว่ามาเริ่มจากเอเจนต์คือเหมือนเขาดึงคนที่คิดว่ามี potential ที่จะเป็นเอเจนต์นะเหมือนเธอโยนหินลงน้ำให้มันเกิดขึ้นกับเพื่อมออกไปให้กว้างที่สุดเหมือนหาเลือกแชมเปี้ยนสักคนนึงมันก็คล้ายๆกันอย่างเงี้ยเอาสารวัตรนักเรียนมาเป็นตัวเอเจนต์ในการควบคุมความประพฤติของนักเรียนทุกคนหรือเป็นต้นแบบให้คนทุกคนทำแบบตามแต่ในบริษัทของพี่หมายความว่าคือเลือกเอเจนต์มาเสร็จแล้วโอเคนี่คือ direction ใหม่ที่เราต้องการจะไปสร้าง culture แบบนี้นะทุกคนก็เหมือนแบบอยู่ในมีตติ้งเล็กคุยกับคนนี้คอร์สฟังก์ชันหรือคนในองค์กรก็พยายามพูดนี้บ่อยๆทำให้เขาเห็นบ่อยๆแล้วก็ evaluate บ่อยๆ follow up กันทุกเดือนประเมินบ่อยๆใช่ถามว่ามันยากไหมมันยากมันเหมือนเธอกำลังจะ build อะไรที่มันเป็น totally new กับคนเป็นหลายสิบคนพอเป็นสิ่งใหม่ทั้งหมดมันยากเอาแค่องค์กรของแฮมสมมติองค์กรแฮมเป็นองค์กรที่เก่ามากทุกคนบอกว่าองค์กรล้าสมัยมากใช่ปะบางครั้งการจะเปลี่ยนองค์กรที่ใหญ่ระดับเนี้ยที่มีพนักงานสมมติ 30,000 คนให้เปลี่ยนเป็นองค์กรใหม่มันไม่ง่ายนะเพราะคนมันมีความหลากหลายกันมากตั้งแต่อายุ80ยันอายุ20เธอจะทำให้คนทุกเจนมาเข้าใจกันหมดแล้วเปลี่ยนไปพร้อมๆกันน่ะมันไม่ง่ายมันถึงช้ากว่าองค์กรเล็กๆไงองค์กรเล็กแบบเปิดมา200พนักงาน100 คนมันแบบมัน move เร็วมากมันเปลี่ยนเร็วมากเพราะอะไรเพราะมันเป็นแบบนี้เพราะว่าสุดท้ายมันเราเปรียบเทียบว่าเนี่ยคือองค์กรใหญ่มันไม่ต่างกับประเทศไทยที่วันนี้ประเทศไทยหรือโรงเรียนเนี่ยเพราะคนมันเยอะมากแค่เนี่ยสุพรรณโลก็พอมีทั้งอาจารย์มีทั้งผอ.มีทั้งเด็กรุ่นเก่ามีทั้งศิษย์รุ่นมีรุ่นพี่รุ่นน้องมีเด็กๆที่มันหลากหลายเด็กที่เชื่อและไม่เชื่อคือมันยากมากที่จะเปลี่ยนอะไรแบบเนี้ยให้มันแบบทุกคนคิดมันเหมือนกันหมดมันถึงยากฮันรู้สึกว่าโอเคงั้นก็เข้าใจแหละว่าทำไมตัวละครตัวนี้แต่คือมันถูกดีไซน์ขึ้นมาแล้วเนี่ยให้คนรู้สึกว่าให้คนดูแล้วไปถกเถียงกันนะไม่ให้คนดูรู้สึกว่าโอ๊ยฉันเชื่ออายันโอ๊ยฉันเชื่อถั่วพูฉันเชื่อความคิดคนนี้มันไม่ใช่คือเหมือนมันรีเฟล็กอะไรป่ะสังคมอยู่ในสังคมเราอาจจะเป็นใครคนใดคนหนึ่งในตัวละครนั่นแหละแล้วเราก็ยังมีเพื่อนหรือเพื่อนร่วมที่อยู่ในสังคมที่มีบุคลิกและคิดอย่างนั้นอย่างนี้แตกต่างกันแล้วเราก็รู้สึกว่าแล้วตัวเราเองเราจะอยู่ณตรงนี้ด้วยวิธีไหนการเอาตัวรอดแบบไหนแล้วก็มีคนคิดต่างเราด้วยอักจะจัดการกับตัวอายันยังไงและอักจะพยายามเข้าใจอายันหรือเปล่าหรืออายันจะเป็นคนปลดแอกอักอะไรอย่างนี้คือมันมีคนที่คิดต่างด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะทำสุแต่ยังเชื่อมั่นเนาะจะแปลว่าเด็กคนที่อยู่ตอนกลางคืนคือพวินก็เป็นไปได้ไม่นั้นเขาจะเอาพวินมาเล่นทำไมถูกป่ะแล้วเหมือนตอนนี้คือบทมันหายไปอยู่เพราะว่าถ้ายิ่งเอาออกมาเยอะเขาก็จะแบบเหมือนแบบไม่ใช่แล้วแต่นี่คือเหมือนเป็นตัวละครลับแปลว่าเด็กที่ขับเอาสีมาป้ายอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นพวินด้วยซ้ำแต่พี่ก็มีความคิดนะถ้ามันจะต้องพลิกพี่ว่าอักเนี่ยแหละไม่รู้ฉันพยายามแทมกำลังคิดว่าอักมันเป็นตัวละครที่แค่รู้สึกว่าตัวเองถูกหนึ่งนะมันปิดบังเพศตัวเองมันปิดบังความชอบตัวเองไม่พอมันรู้สึกว่าตัวมันต้องทำตามที่อาจารย์สั่งสมมตินะเขาเป็นสารวัตรนักเรียนเขาต้องเหมือนแบบไม่ให้เหตุการณ์อะไรที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นใช่ปะแทนที่เขาจะไปยืนข้างหน้าแล้วบอกอีก3คนนั้นจำเนียนจำนันอะไรนะบอกว่าห้ามทำแต่สุดท้ายแล้วก็คือใช้วิธีการเหมือนตัวเองเป็นอาถรรพ์สร้างอาถรรพ์ขึ้นมาให้พวกนั้นกลัวก็เป็นไปได้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นวิธีการแก้ปัญหาอีกแบบนึงเป็นแก้ปัญหาที่ไม่อยากจะกระทบกระทั่งโดยตรงแต่ทำให้รู้สึกว่าให้เด็กๆกลัวแทนกลัวกันไปเองแต่มันไม่ดันกลัวว่ะเป็นหนักกว่าเดิมอีกว่ะก็อาจจะเป็นได้เหมือนกันก็ลองคิดดูแต่คิดว่าตัวละครอย่างพวินเข้ามามันคงจะมีผลอะไรบางอย่างแหละว่าแฮมกลัวไม่เป็นไรไหมพอวันนึงไฟของตัวพวกสารวัตรนักเรียนมันน้อยลงพวินนี่แหละจะทำแบบว่าเดี๋ยวฉันเป็นเองเดี๋ยวฉันอยากเป็นฉันทำเองแล้วจะกลายเป็นเหมือนกับอีกกลุ่มนึงที่ปฏิวัติว่าถ้าสมมติอาจารย์วันนึงถอดไอ้กลุ่มนี้ออกไปเดี๋ยวผมขึ้นเป็นแทนและผมทำได้ดีกว่าผมทำได้ดีกว่าจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันแล้วก็พวกบ้าอำนาจใช่มันก็จะบ้าอำนาจกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วอาจารย์อาจจะชอบคนแบบนั้นก็ได้เพราะว่าเป็นสไตล์ไทป์เดียวกันคือแต่ตอนฉันอยู่ฉันก็นึกได้ว่าฉันอยู่รอดได้ยังไงส่วนใหญ่ฉันจะไม่แคร์แล้วฉันก็รู้สึกว่าเราอย่าเป็นศัตรูกับคนที่มีอำนาจนะเราแค่เป็นมิตรในยามที่เราจำเป็นแล้วเราก็ต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาว่าจริงๆแล้วชีวิตเราต้องการอะไรแล้วจะเอาตัวรอดกับมันได้อยู่กับพวกนี้ได้แฮมชอบสนใจตัวละครถั่วพูแหละว่าถั่วพูเขาจะคุยอะไรกับอายันแฮมว่าถั่วพูจะเป็นคนสะกิดอายันสักอย่างหนึ่งเพราะรู้สึกว่ามันเป็น2ตัวที่เห็นถั่วพูกำหมัดไหมถั่วพูเขาก็ไม่โอเคกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะแต่เขามีวิธีรับมือที่มันแบบอีกแบบพี่ว่าเขาจะฉลาดแล้วเขาจะรู้ว่าทำยังไงให้เป็นแบบได้ผลลัพธ์ที่เขาต้องการแต่เป็นในวิธีที่อาจจะประนีประนอมมากกว่าใช่แล้วแฮมคิดว่าเดี๋ยวถั่วพูจะเป็นคนเสนอแฮมว่าถั่วพูอาจจะร่วมมือกับอายันด้วยซ้ำแต่ถั่วพูจะเสนอวิธีที่ละมุนละม่อมกว่าและดีกว่าก็ได้เลยถึงบอกว่าฉันเห็นถั่วพูก็มันเห็นตัวฉันตกลงไม่ใช่เห็นเพราะว่ามีคันลองเหรอเอาจริงคันลองก็แซ่บนะคือคิดว่าลุคเนี้ยต้องบอกว่าลุคนี้ของนีโอดีแซ่บมันตรงข้ามกับตัวจริงของนีโอมากคือถามพี่ว่าคือพี่ก็เปลี่ยนความคิดแบบตัวของนีโอไปนะว่าพอมันเป็นคันลองแบบแล้วฉันก็ชอบผู้ชายแบบนิ่งๆอย่างเงี้ยแล้วก็
แบบสับสนตัวเองแบบแอบชอบฉันแต่ไม่บอกฉันอะไรเงี้ยชอบไม่ใช่แบบเนี้ยแต่ต้องยอมรับว่านีโอเล่นเรื่องนี้คือตรงข้ามตัวเองมากแต่เขาเล่นออกมาได้ดีมากเลยนะเขาเล่นออกมาได้นิ่งแล้วก็รู้สึกว่าเขามีเสน่ห์ขึ้นเยอะทำให้รู้สึกว่านีโอก็รับบทแบบที่มันหลากหลายกว่าคาแรคเตอร์เดิมเล่นมีหว่าอะไรอย่างเงี้ยทำได้อะไรเงี้ยคือพี่ว่าตลกเขาเล่นได้ดีแต่บทแบบนี้ก็ไม่ใช่เล่นนะใช่เล่นยากเล่นมันมีความแบบมันมีความสับสนในตัวเองอยู่เพราะว่าพอกับตัวละครเฟิร์สอะคืออักอะเป็นตัวละครที่สับสนในตัวเองเก็บกดอะไรความรู้สึกไว้ข้างในตลอดเวลาใช่แล้วมันถูกแล้วมันหนุนกดตัวเองอยู่ตลอดเวลาด้วยขณะที่ตัวอาญามันดูเป็นฟรีมากกว่ามันปล่อยมากกว่ากูแค้นไงพร้อมที่จะระเบิดตลอดเวลาแล้วมันก็ปล่อยความรู้สึกแม้แต่เรื่องของความรู้สึกนิยมของเขาก็ปล่อยนะเขาทำว่าตัวละครตัวนี้มันคือเป็นตัวละครที่เป็นเกย์อยู่แล้วอะเหมือนกับชอบผู้ชายอยู่แล้วแต่เขาก็เอาตรงนั้นอะมาเทสหรือเอามาทำอะไรบางอย่างหนึ่งอาจจะเป็นทั้งกำแพงในการโปรเทคตัวเอง2คือก็อาจจะเอาไว้แบบเฟลิร์ตคนด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติเขารู้สึกดีกับตัวอักขึ้นมาเขารู้สึกว่าเขาก็รู้สึกดีกับอักนะเขารู้สึกว่าพอเห็นแล้วก็มันก็ดูน่ารักดีนะอะไรอย่างเงี้ยได้ก็เอาแต่ชอบที่มันดูเป็นความตัวเล็กตัวใหญ่แหละมันดูขัดกันมากนึกถึงเรื่องแบบเพิร์ทเซนต์อะไรอย่างนั้นนะสมัยตอนที่แบบเลิฟบายชานส์เนาะพี่ว่าคือมันไม่จำเป็นว่าคนไหนที่ดูแมสคูลีนกว่าจะต้องเป็นฝ่ายเหมือนเข้าหาเราในฐานะที่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราชอบคนนี้แล้วเรารู้แล้วจุดยืนเราคืออะไรความรู้สึกของเราคืออะไรเราก็พร้อมที่จะเข้าหาเขาได้เหมือนกันเลยอย่างเงี้ยแต่เมื่อกี้แอบคิดเหมือนกันว่าซันนี่อาจจะเป็นคนที่อยู่รู้จักอาจารย์ดีกาก็ได้แล้วเข้ามาแทนเพื่อเข้ามาสืบเรื่องนี้เหมือนเขามีอเจนดาเหมือนเขาหรือเขาอาจจะไม่มีอเจนดาแต่เขาต้องการที่จะเขาอาจจะเป็นคนที่รับเรื่องแบบนี้ไม่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนกันเพราะรู้สึกว่าเขาไม่อยากเป็นตรงนี้แต่เขารับคอนดิชั่นมาว่าเขาต้องเป็นเพราะแม้เขาไม่อยากเป็นปกครองแต่เขาอยู่ดีว่าอาจารย์อยากจะทำงานที่นี่ต้องเป็นเขาซึ่งลึกๆมันไม่ใช่ตัวเขาไงหรือเปล่าเอาจริงถ้าตำแหน่งนี้มันดีอ่ะคนที่อยู่ก่อนนะคิดว่าจะปล่อยหลุดมือให้กับเด็กใหม่เข้ามาทำหรอถูกไหมแต่ว่าจริงๆทุกคนในโรงเรียนเผลอๆครูด้วยกันเองก็รู้ว่าอีตำแหน่งนี้ไม่ดีเอาจริงๆถ้าตำแหน่งนี้มันดีนะทำไมอาจารย์มารีไม่ทำเองผู้ที่ใส่เสื้อสีไม่เหมือนคนอื่นใช่ปะทางช่องเขานี่จะเป็นอาจารย์ที่ผิดกฎอยู่คนเดียวในโรงเรียนผ้าไหมคนอื่นเขาใส่เสื้อยูนิฟอร์มใส่เข็มกัดนางก็เป็นเสื้อแบบผ้าไหมสีฉูดฉาดสีอาจจะตีตาม4 วันด้วยซ้ำอาจารย์มารีก็เป็นตัวละครหนึ่งที่รู้สึกว่าแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นคนร้ายลึกๆว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่ไม่ดีแต่ว่าเขาเป็นคนที่แค่เป็นความคิดหัวเขาเป็นตัวแทนของคนที่มีความคิดหัวเวลาแล้วสอนแบบนี้มาเรียนแบบนี้มาเป็นคนตรงแต่ไม่ได้ปรับตัวให้เข้ากับสังคมยุคสมัยใหม่ๆรอไปดูกันครับผม EP นี้มีเรื่องให้พูดเยอะครับเพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับใกล้เคียงกับเราในสังคมมันสามารถหยิบออกมาพูดได้เยอะอะไรเงี้ยแล้วตัวละครมันก็มีมิติมันแต่ละคนมันมีปมในแต่ละชีวิตของตัวมันเองอะไรเงี้ยอีกคนนึงที่ยังไม่พูดคือ AJ ในบทของที่เรื่องของวัดอะว่าทำไมเขาแบบเราเห็นเลยนะว่าเด็กบางคนมันต้องทำตามพ่อแม่สั่งอะคือต้องเรียนตามที่พ่อแม่อยากให้เรียนเดี๋ยวตัวเองอยากจะเรียนแบบนี้ดูออกเลยว่าอยากเรียนนิเทศแต่ไม่ได้เรียนนิเทศเพื่อนๆก็รู้ว่าอยากเรียนนิเทศแต่บ้านเป็นหมอบ้านเป็นวิศวะเห็นหลายคนเหมือนกันนะที่เรียนหมอสุดท้ายตอนนี้ก็คืออาชีพเสริมก็คือเป็นtravel blogger หรืออาจจะเป็นแบบคือโตพอทำตามที่พ่อแม่ฝันได้สำเร็จแล้ววันนี้ก็คือกลับมาเป็นแบบก็จะมีบางคนที่สามารถทำได้เนาะแบ่งได้ว่าอันนี้คืออาชีพหลักอันนี้อาชีพเสริมหรือเป็นงานอดิเรกแต่บางคนคือมันไม่ได้เลยแล้วมันรู้สึกว่าความสุขในชีวิตมันไม่มีเลยมันก็ขาดไปเลยก็ยำบากเหมือนกันก็พี่อ่านก็เหมือนกันไหมก็ไม่เชิงเพราะพี่อ่านเลือกเองใช่คือเลือกหลายรอบเลือกเองแต่เลือกแบบเลือกผิดเลือกที่ไม่ได้ชอบอะไรอย่างเงี้ยเลือกเองแต่เลือกไม่ชอบโอเคครับวันนี้ประมาณนี้ครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับเรื่องคาดครับผม EP ที่4ครับน่าจะมาทุกวันอาทิตย์นะครับตอนนี้หรือไม่ก็มาวันจันทร์เลยถ้าวันอาทิตย์ทาง GMM เขาไม่ได้ปลดบล็อกให้นะครับโอเควันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย